นับวันยิ่งโตยิ่งหล่อขึ้นเรื่อยๆสำหรับลูกชายฝาแฝดของคุณแม่ชมพู่อารยาและคุณพ่อน็อตวิสรุตล่าสุดในไอจีส่วนตัวของแม่ชมได้เผยภาพครอบครัวเข้าเฝ้าสมเด็จพระอริยวงศาคไตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารทางนี้แม่ชมได้โพสต์รูปสุดประทับใจลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นว่านับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ซึ่งพระสังฆราชได้ประทานน้ำพุทธมนต์และขิบผมประทานให้น้องฝาแฝดเพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วยค่ะ